คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับตลอดระยะเวลา9ปีที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมแมนซิตี้เขาคว้าแชมป์ไปได้ถึง6สมัยแต่มีกุนซือเพียง3คนเท่านั้นที่เคยขวางทางไม่ให้เป๊ปคว้าแชมป์ได้คนแรกก็คืออันโตนิโอ คอนเต้ที่พาเชลซีผงาดคว้าแชมป์ในปี2016ถึง2017ส่วนในปีนั้นแมนซิตี้ของเป๊ปจบเพียงอันดับที่3เท่านั้นครับคนที่2ก็คือผู้ปรับตลอดการเจอร์เกน คล็อปที่พายอดทีมอย่างลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ30ปีเมื่อฤดูกาล2019ถึง2020โดยทิ้งห่างแมนซิตี้ถึง9แต้มและคนล่าสุดสดๆร้อนๆครับอาร์เนอร์ สล็อตที่เข้ามาคุมลิเวอร์พูลปีแรกก็พาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาล2024ถึง2025ไปครองและทิ้งห่างแมนซิตี้แบบไม่เห็นผลถึง33คะแนนแต่ล่าสุดเป๊ปกลับมาผงาดจากอีกครั้งในฤดูกาลนี้หลังบุกชนะเบอร์ลี่1-0แซงอาร์เซนอลได้สำเร็จเพื่อนๆคิดว่าปีนี้จะมีกุนซือคนที่4มาขวางเป๊ปได้หรือเปล่าคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยจ้า